เล็กตัวน้อยเสียงสัตว์ค่อยๆทำเสียงออกมาวีวีวีถ้าผีถ้วยแก้วอ่ะมันจะเป็นลักษณะของเกมกระดานที่อย่างเงี้ยแบบรำอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ็นข้างกันอย่างเงี้ยเราอยู่รู้ไหมว่ากุมารคืออะไรMy Dance Hometown อยู่รู้ไหมน่ากลัวมากอีกคนนึงเข้ามาเลยค่ะเอาอยู่คนนึงเข้ามาเลยใช่หนาวถ่ายแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นึงเราอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสตอรี่ผีค่ะโอเคเราเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งที่ได้ไปเที่ยวน้ำตกที่หนึ่งอยู่ที่ภาคเหนือนะคะคือเปโตรลอซูนะคะเป็นน้ำตกที่สวยมากถ้าไม่เชื่อลองมาเที่ยวก่อน เรื่องผีต้องมาเที่ยวก่อนสวยจริงๆคือการเดินทางค่อนข้างจะยากลำบากแล้วนั่นแหละใช้เวลาเดินทางจะแบบว่าใช้ระยะเวลาเดินทางค่อนข้างส่วนใหญ่เขาไปเที่ยว3 วัน2 คืนด้วยการไปนอนค้าง2 วัน1 คืนโดยการนอนค้างแต่พวกเราไปกัน1 วันเราไปแบบเป็นทางลัดโดย local people ค่ะแต่การตัดสินใจไปในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมหัศจรรย์ลี้ลับที่เรียกว่า ก็คือวันนั้นแนนกับกรุ๊ปใช่ไหมเดินทางกันตอนตี 3ใช้ระยะเวลานั่งรถไปเพื่อไปถึงจุดที่เริ่มเดินถึงตอนประมาณ6 โมงเช้าทานอาหารนิดนึงเตรียมตัวแพ็คของโดยมีข้าวไปกันแค่น้ำคนละ1 ขวดข้าวคนละ1 ห่อคือแผนของเราคือจะจบที่4 โมงเย็นจะเดินกลับออกมาจากป่าคือระยะทางที่เดินขึ้นไปเปโตรลอซูจำไม่ได้นะแต่ค่อนข้างแบบว่าใช้ระยะเวลานานพอสมควรเนาะใช่เดินใช้เวลาเดินประมาณ4 ชั่วโมงก็คือไปกลับ4แล้วก็กลับอันนี้คือทางลัดนะคะก็คือถึง8 ชั่วโมงอันนี้เป็นทางลัดแต่ปกติเขาจะไปค้างคืนตั้งแคมป์กันข้างในป่าแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วที่เนี้ยคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือการที่เราตัดสินใจไปอย่างนั้นคือมันเป็นช่วงฤดูฝนอยู่แล้วในการท่องเที่ยวอันนี้พอเราไปปุ๊บก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติจนเพื่อนกลุ่มคนนึงคุณพ่อเขาเพิ่งเสียไปเขาก็ได้เดินทางไปเที่ยวกับเราด้วยเพราะว่ามีแพลนนี้เกิดขึ้นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเดินไปเรื่อยๆจนถึงจุดพักแห่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวที่ไปเปโตรลอซูจะต้องหยุดถ่ายรูปซึ่งเป็นสะพานไม้ไผ่ค่ะตรงสะพานไม้ไผ่มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนลำธารเรียบๆลงไปแต่จริงๆแล้วคือพออยู่ปลายลำธารข้างล่างไปคือเป็นเหวของน้ำตกแล้วคือสูงมากแล้วคือเพื่อนเราอะแบบว่าไม่รู้เขากำลังคิดอะไรอยู่เขาบอกเราอย่างนี้เขาจะต้องแบบว่าอยากจะลงไปถ่ายรูปที่จุดนั้นเขาจะต้องกระโดดลงไปที่หินนั้นให้ได้พอเขากระโดดลงไปปุ๊บเขาก็ลื่นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบว่าทุกคนใจหายมากอีกนิดนึงคือเพื่อนเราจะตายแล้วนะคือพอดีเราเป็นกลุ่มที่เดินตามหลังมาเราแบ่งกันฮาบพอเดินมาถึงปุ๊บเราก็น้องโลเข้าไกด์รีบกระโดดจับมือไว้เราก็รีบจับต่อกันหลังจากนั้นทุกคนก็ใจเสียแหละเริ่มใจไม่ดีแต่เราเพิ่งมาถึงได้แค่ครึ่งทางเราก็ต้องเดินไปที่น้ำตกรูปหัวใจอีกครึ่งนึงเราก็ใจสู้เราก็เดินขึ้นไปกันต่อก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรจนกระทั่งขากลับเราก็ดูนาฬิกาแล้วเราเริ่มเลทเราก็เจอทางน้ำป่าฝนตกขากลับมาก็คือใช่วันกี่โมงประมาณเกือบบ่าย 4แล้วเพราะว่า3-4 โมงจริงๆเราต้องถึงกลับมาที่รถเพื่อกลับแคมป์แล้วแต่อันเนี้ยคือ3 โมงเพิ่งไปถึงน้ำตกลุ่มหัวใจเราก็รีบถ่ายรูปแล้วเดินกลับลงมาแล้วคือระหว่างทางที่กลับลงมาคือเราอะเจอน้ำป่าตรงลำธารปกติมันจะเป็นลำธารที่เราสามารถเดินฝ่าเดินได้ใช่ไหมแต่ช่วงนั้นเป็นฤดูฝนน้ำค่อนข้างเยอะมากน้ำหลากใช่ไหมเป็นสีแดงเลยเราใช้ไม้ไผ่ยาวๆโดยน้องโลคอลไกด์อะใช้ไม้ไผ่ยาวๆคนนึงอะ
เหมือนเดินไปก่อน แล้วช่วยจับไม้ไผ่อย่างนี้ให้เราอะจับต่อกันมา แบบว่าหัวเข่าห้ามพัก ต้องทำขาให้ตึงที่สุดแล้วเดินมาให้ได้ คือเราลุ้นมากว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไรทีเนี้ยฟ้าเริ่มมืดลงเราอยู่ในป่าที่มันค่อนข้างแบบว่าดิบชื้นสีเขียวป่าสูงค่อนข้างแบบว่าน่ากลัวมากๆเลยแหละ ระหว่างทางที่เราเดินไปอ่ะค่อยๆมีเสียงสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเสียงสัตว์ค่อยๆทำเสียงออกมาวิวิวิไม่รู้ว่าจะต้องทำเสียงยังไงแต่คือรู้ว่ามันเป็นจักรจั่นอะค่ะมันเริ่มจาก1 ตัววิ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 จนหูของทุกคน10 คนที่อยู่ตรงนั้นอะเริ่มดังจนปิดหูไม่ไหวแล้วมันก็ดังแบบสนั่นป่าแบบวิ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 อย่างเงี้ยคือทุกคนแบบว่าเริ่มใจไม่ดีแล้วฟ้ามืดลงทุกคนไม่มีแฟลชไลท์อยู่ในมือไม่มีแฟลชไลท์เลยสักคนหนึ่งนอกจากโทรศัพท์มือถือที่มีแฟลชไลท์ถูกไหมเราก็อยู่อย่างนั้นแล้วประเด็นคือเราไม่มีข้าวไม่มีน้ำเราคือ ห่อเดียวก็คือ ใช่คนละห่อ คนละแผนกับการ ใช่ ตัวมาถูกไหม ใช่แล้วเราก็เดินกลับกันอยู่อย่างนั้นอะเดินยังไงก็ไม่ถึงสักที ทุกคนจำได้หรือเปล่าว่าเราออกมาตั้งแต่ตี 3จนกระทั่งเที่ยงคืนเรายังไม่ออกมาจากป่าแห่งนั้นเลยค่ะทั้งที่ระยะทางเท่าเดิมสิ่งที่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคือคุณแม่ที่ตั้งแคมป์คือคุณแม่ที่แนนนับถือแนนเคยไปฝึกงานด้วยนะคะอันนี้ก็แนนจะใช้คำเรียกเป็นคุณแม่แทนคือเขาคือคนที่เคยดูแลแนนตอนที่แนนไปฝึกงานเป็นไกด์ด้วยแล้วที่เนี้ยคุณแม่จุดธูปเรียกเราออกมาโดยการให้กุมารมาตามกลับไป กุมารมีจริงๆค่ะถ้าไม่เชื่อ Oh my god จากเหตุการณ์นี้ถึงเชื่อว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเดินจูงมือเพื่อนเราพาเราทุกคนออกไปจากป่าแห่งนี้ เขารู้สึกมีคนจับเขาไหม ใช่ จริงเหรอโอเค แล้วเขาก็มาช่วยเหลือเราแล้วก็นำทางเราออกไปจนถึงแบบตี 3 ที่ 3ก็คือออกจากป่าได้ ใช่ ถึงที่พักไหมหรือว่าถึง ตี 3ถึงที่พักถึงที่พักออกจากป่านั้นจะตี 1 ประมาณตี 1เพราะว่าต้องออกจากตรงที่ป่าแล้วก็นั่งรถจาก ใช่ไปอีก ไปที่พักประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ถึง 3 ชั่วโมงแล้วแต่ชั่วโมง แสดงว่าการเดินป่านี้ใช้เวลาทั้งหมด24 ชั่วโมงเลย ใช่ พอ แบบไม่ได้นอนไม่ได้ นอนเล จาก ย ปกติต้องใช้เวลาแค่กี่ชั่วโมง 8-9 ไหมใช่ไหม อันนั้นคือเป็นทางลัดพอเป็นทางลัดปุ๊บใช่ไหมมันคนพื้นที่เท่านั้นที่รู้ว่าทางลัดมันไม่ต้องใช้ระยะเวลานานขนาดนั้น ไม่รู้ทำไมออกมาไม่ได้ ทุกคนก็ไม่รู้เหตุการณ์นี้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าเราก็ตอบอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนที่เรานั่งรถมาเสียงมือถือของเราก็ดังขึ้นในเวลาที่เงียบสงัดพอคุณแม่บอกว่าน้องกุมารอยากเล่นด้วยแค่นั้นเสียงเพลงดังขึ้นน้องกุมารอยากเล่นด้วยคือตอนนั้นแบบมันไม่มีเน็ตหรือว่าไม่มีเน็ตเพราะว่าอยู่ในเขาสูงเพราะว่าเปโตรลอซูมาจากน้ำตกสูงถ้าทุกคนรู้ก็คือเราต้องขับรถขึ้นไปเพื่อไปปล่อยเราลงแล้วก็เราก็ไฮกิ้งต่ออะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็คือไม่มีสัญญาณเลยแล้วมันก็ดังขึ้นคุณแม่ก็เลยบอกว่ายูลัคกี้นะลองซื้อเบอร์โทรศัพท์ยูสิแล้วลอตเตอรี่ก็ออกเบอร์นั้นจริงๆแต่ไออันลัคกี้เพราะไอไม่ซื้อ อันนี้เป็นสตอรี่สุดท้ายของคนนอกค่ะ ครับ ค่ะ โอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเกิดจากการที่สมัยม.ต้นตอนนั้นน่ะคือตัวผมอ่ะเป็นเหมือนกับตัวแทนของโรงเรียนในการไปแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีเราเป็นตัวแทนโรงเรียนนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะก็คือเราใช้เวลาที่อยู่กับโรงเรียนค่อนข้างเยอะในการฝึกซ้อมแล้วก็นอนค้างที่โรงเรียนซึ่งโรงเรียนของผมอ่ะที่จะเล่า
ต่อจากนี้ไปก็คือเป็นโรงเรียนที่ก่อนหน้าที่จะเป็นโรงเรียนอ่ะเคยเป็นที่ขายบริการมาก่อน แล้วโดนไฟไหม้ ขายบริการทางเพศ ขายบริการทางเพศ แล้วโดนไฟไหม้ ก็คือต้อง ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลย ที่ดินตรงนั้นก็คือถูกดัดแปลงถูกปรับสภาพไปตามกาลเวลากลายเป็นแบบโรงเรียนขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นน่ะที่ผมได้ไปนอนค้างที่โรงเรียนนั้นน่ะมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคืนนั้นน่ะผมอ่ะมีเพื่อนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนผู้หญิงอยู่2 คนแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ตัวผมอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็แบบด้วยความที่มันเป็นเด็กอ่ะเรานึกสนุกยังไงก็ไม่รู้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะชวนขึ้นมาเล่นผีถ้วยแก้วไหมถ้าผีถ้วยแก้วอ่ะมันจะเป็นลักษณะของเกมกระดานที่มีคำว่าใช่หรือไม่กับไม่ใช่แล้วก็จะมีแก้วใบหนึ่งคว่ำเอาไว้ใช่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับการถามคำถามคือตอนนั้นเราเล่นในห้องที่เป็นห้องเรียนเก่าซึ่งมันแบบมืดค่อนข้างมืดเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการเล่นมากเพราะมันมืดจริงๆไม่ได้เปิดไฟอะไรไว้เลยเราก็เล่นไปแล้วก็ถามคำถามนู้นคำถามนี้ไปไอ้นี่คือเราจะไม่ลงลึกถึงเรื่องคำถามนะเพราะมันนานมากมันจำไม่ค่อยได้แต่สิ่งที่จำได้ติดตาเลยก็คือตอนนั้นน่ะที่เราถามไปแหละเพราะก่อนหน้านี้เราก็ถามประมาณว่ามีจริงไหมถ้ามีก็ให้บอกว่ามีเขามีเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงก็ถามไปประมาณนี้เป็นผมสั้นผมยาวไหมเขาก็บอกว่าเป็นผมยาวซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนนั้นที่เกิดขึ้นกับเราเหมือนกำลังจะถามคำถามช่วงสุดท้ายก่อนที่จะจบเกมมีลมผ่านแบบคือผมผู้หญิงก็แบบมันลมผ่านทั้งที่ในห้องนั้นมึงรู้สึกว่ามีอันนี้ใช่ทั้งในห้องนั้นเป็นห้องปิดเป็นห้องเรียนเก่าเป็นห้องปิดคือปิดหน้าต่างหมดเลยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเลิกเรียนเขาก็ต้องปิดหน้าต่างปิดประตูอะไรกันแต่เราแอบเข้าไปโดยพละการเพื่อที่จะไปเล่นเกมนี้กันอยู่ๆลมผ่านแล้วเพื่อนผมที่นั่งฝั่งตรงข้ามผมเขาเงียบไปเขาไม่พูดแต่เขามีลักษณะท่าทางที่แบบเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างแล้วเขารู้สึกแบบคือแบบเหมือนสั่นเหมือนแบบเหมือนอยากจะพูดเหมือนอยากจะร้องแต่คือร้องไม่ได้คือร้องไม่ได้อันนั้นตอนนั้นผมก็เงียบไม่พูดก็รู้แล้วว่ามีเห็นอะไรว่าเห็นอะไรจนรุ่งเช้ามาเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาว่าเจออะไรก็เจอลักษณะของเงาตะคุ่มเหมือนลักษณะเหมือนผู้หญิงผมยาวเหมือนคำถามที่ถามทุกอย่างเลยคือประมาณนั้นเป็นผู้หญิงผมยาวเลยเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็แบบเหมือนกับเป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิงเลยแต่หน้าเห็นไม่ชัดเจนยืนยังไงรู้ไหมไม่รู้ยืนข้างหลังเนาะแล้วตอนที่แบบเขายืนเห็นเรารู้สึกตัวปะว่าแบบเราไม่รู้สึกแต่เราเห็นแล้วว่ามีลมผ่านแต่เราก็เงียบเขาเห็นด้านหลังพอดีใช่ยืนอยู่ข้างเหตุการณ์เนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับน็อตออยจะรู้ดีว่าตอนที่เรียนด้วยกันแนนเคยแบบว่าอันนี้ไม่ได้แนนเห็นแต่ว่าแนนเคยโดนจริงเหรอหมดสติไปเลยแล้วเขาลำเพราะว่าบังคับตัวเองไม่ได้ถูกไหมจริงเหรอตอนในห้องเรียนเลยคือมีช่วงหนึ่งรู้สึกตัวเองเป็นอะไรไม่รู้สึกเหมือนแบบว่าเหนื่อยล้าแล้วรู้สึกเหมือนไม่สบายใช่ไหมแล้วก็เดินอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาโอเคไอ้จะไปเราเพื่อนเราคือเขามีของเนอะไปลงของพวกแขกฮินดูหรืออะไรมาเหมือนแบบมีของที่ลงองค์ทรงอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ก็คือเพื่อนคนนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะแนนว่าเนี่ยมีผู้ชายตามมามีผู้ชายตามมาพอเขาพูดเสร็จปุ๊บ
เพื่อนเราก็กลายเป็นนางรำผู้ชายขึ้นมาทันที แล้วเราก็กลายเป็นนางรำผู้หญิงที่รำคู่กันสมัยก่อนไม่มีโซเชียล ใช่ไอคนจ ยูรู้ไหมไอกับออยเรียนด้วยกันห้องเดียวกัน เราตอนนั่ง ำอันนี้คือขนตา คือดินตารู้จักการรำไหม เรา ที่ ที่ รำอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะจะเป็นผู้หญิงมาเข้าที่ตัวเรา แล้วก็เป็นตัวผู้ชายที่มาเข้าที่ตัวอีกผู้ของเพื่อนอีกคนนึงเขาเดินมาหาเราแล้วเขาก็จับมือเรา ใช่ แล้ว เขา อ จับ ย่างเงี้ย ในรำก็เหมือนเราเป็นคู่อย่างเงี้ยป่ะ เรายกขาจังหวะมือเข้ากันหมดเลย คือในสายตาทุกคนตอนนั้นอ่ะ เป็น เป็น ใช่ การแสดงที่ แต่ว่ายูไม่รู้เสืออะไรใช่ไหมก็คือมันยูไม่มี ไม่ได้เรียนรำไม่ได้อะไรถูกปะตอนนั้นทำอะไรอยู่ ตอนนั้นกำลังเรียนกำลังรออาจารย์รอเรียนหนังสือ ใช่ในห้องเรียน ระหว่างรอเรียนคาบ ใช่ ถัดไปอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าตอนนั้นไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบว่าที่เป็นเหมือน iPhone อะไรอย่างงี้เนาะไม่มีคนถ่ายไว้ เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ ตอนนั้นยังไม่ใช่ไอโฟนปะ ยังไม่ถึงBBเลย คนลุก ยังไม่ใช่ เลยอะ ยังไม่ ใช่ขึ้นลุกเลยอ่ะ อยู่รู้ไหม จำได้ท่าที่เขาลำอ่ะ ใช่ คือเขา เราจำ แบบ ได้ ว่าอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบว่าช้อน แล้วก็แบบมีผู้ชายมาช้อน ยูอยากรู้ไหมว่าทำยังไง ไอจำได้ทุกอย่างเลย แต่ว่ายูไม่รู้สึกยูทำใช่ไหม ประมาณว่าจิก ใช่ไอรู้สึกอยากจะร้องไห้ตลอดเวลา อ่าเป็นคู่พนัน คือผู้ผานางเหตุการณ์นี้ไอรู้สึกอย่างนี้ได้ยังไง เคยมีคนบอกคุณแม่ว่าเป็นร่างทรงเคยบอกแม่จริง ๆ บอกบอกไมมาเดอร์บอกว่าเนี่ยลูกสาวอะชาติที่แล้วอะเป็นนางรำอันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนไม่มีใครเชื่อ เพราะว่าพ่อคิดว่าร่างทรงเป็นคนบ้าเว้ยใช่บอกลูกสาวอะชาติที่แล้วอะเป็นนางรำแล้วมีคนตามมาเป็นคู่พระเขาพูดอย่างนี้กับคุณแม่ใครจะไปเชื่อ ก็นึกว่าเป็นคนบ้า ตอนนั้นอายุแค่เท่าไหร่เองเนาะ ยังเด็ก 16 ยังแม่ 17 15 เลย 15 มหนึ่ง มหนึ่งอ๋อ มหนึ่งมสองอะไรอย่างนี้ แล้วแม่ได้เล่าให้แนนฟังไหมตอนนั้น อยู่ด้วยเขาก็คิดว่าคนนั้นเป็นคนบ้า เขาอยู่เหมือนแบบว่าอยู่ใกล้ๆที่พักเขาชอบแบบว่าเนี่ยคนเนี้ยมีบุญเนี่ยคนเนี้ย ที่ เขาชอบ ที่ มา เขา ชิม ไปแล้วยังตรงนี้ ไม่เจอกันอีกแล้วเลยหรืออะไรหมายถึงอันนี้ใช่ไหม ใช่ เราไปทำบุญให้เขานู่นนี่นั่น ตอนแรกเราไม่อยากจะเชื่อ แต่เขาบอกว่าคนเนี้ยเขาเคยเหมือนแบบว่าสาบานไว้ชาติที่แล้วเหมือนแบบว่าเรื่องความรัก เขาไม่สมหวังกับเราอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบคือเคยเป็นคนรักกันแล้วก็แบบอธิษฐานว่าแบบเราจะรักกันตลอดไปขอคู่กันอย่างนี้ เขาก็เหมือนแบบตามเรามาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะยังอยู่ไหม ใช่ ถ้าเขายังอยู่ก็ทำบุญให้เรื่อยๆคิด รู้สึกว่า เป็นคน เขาอยู่ไหมตอนเนี้ยหรือว่าแบบ ไอ้คิดว่าเขายังอยู่เขายังอยู่อ่ะคือเรา คิดว่าเขา น่าจะไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเพราะเขามีให้คุณน็อตมาแล้วดูแลเราแทน ใช่ เขาบอกผมแล้ว อ๋อ ใช่ค่ะ คือเหมือนเขาเลือกคนที่แบบดีมาให้ก่อนก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดใครไม่ดีก็คือเขาจะปัดออกไป ใช่เพราะรู้สึกตั้งแต่อยู่กับคุณน็อตมาไม่มีความรู้สึกนั้นอีกเลย เพราะว่าเราสองคนรู้สึก ตอนนี้ไม่ขึ้นแต่เมื่อกี้ตอนนางรำอ่ะเขาว่าเห็น เห็น เพ กับ ราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ใช่ปะแล้ววันจองแล้วติด เขา มาใช่ไหม แบบว่าช็อตตอนนั้นอะในน้ำตาไหลหยดอย่างเงี้ยอันนี้ก็จำได้ทุกช็อต เขาคงพูด เฮ้ยจำได้เหมือนกัน ฉันยืนอึ้งเลย อยากรู้ไหมลำแบบไหนออยก็จำได้ ไม่เอาไม่ฉันกลัว คือ คนรู้แบบโมเมนต์ ไม่ได้โกหก แน่ อ่ะยูเห็นไหม น่ะรู้ตัวใช่ป่ะแต่บังคับตัวเองไม่ได้ปะ ไม่อยากจะร้องไห้มาก ไม่รู้ทำไมรู้สึกได้เหมือนสายสัมพันธ์อย่างเงี้ยแบบลำอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ็นข้างกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วขายกโดยที่ไม่ได้นัดหมายทำได้ไง ถ้าเกิดเป็นการแสดงไอไม่ได้เรียนแบบว่าลำมาอยู่เข้าใจไหม เข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องไงแล้วเพื่อนบอกว่ามืออ่อนมากเพื่อนบอกว่ามืออยู่อย่างนี้ แล้วเหตุการณ์จบลงยังไง จดใช่จดลงยังไง แป๊บเดียว มันเหมือนจะวูบลงเลยไหมแบบอืม แต่ว่าไม่ได้สลบอะไรไปนะ คือมันจบด้วยการที่แบบ นิ่ง คือ ยูก็นิ่งแล้วใช่ไหมแต่ก็ยูก็ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมถ้านิ่งแล้วก็ไม่ เหมือนอึ้งอ่ะ มันคอนโทรลไม่ได้ยูรู้ไหม เข้าใจ จะเป็นบ้า คือแบบคนพ่อกับแม่ต้องมารับที่โรงเรียน ก็คือวันนั้น ไปวัด ไปวัดค่ะ หยุดเรียนไปวัด เราต้องไปหามองที่เทมเพลเราทำบุญให้เขา
โอเคไอคิดว่าวันนี้น่ากลัวจริงนะไม่ขนตาขึ้นทุกคนขนตาขนรู้ไม่ใช่ขนตาขนรู้จริงโอเคขอบคุณนะคะทุกคนเราคนที่ให้อายมา โอเคเจอกันครั้งหน้านะคำเมืองให้เรานะต้อง subscribe กดไลค์แชร์เลยโอเคเจอกันgood night ค่ะบ๊ายบายค่ะยูรู้ไหมว่ากุมารคืออะไร ไอรู้ อยู่ มาจากไหน มาจากคนตายใช่ไหม เป็น เด็กคนตายใช่ไหมแต่ว่ามีสองอย่างคืออีกอย่างหนึ่งคือดีกับอีกอย่างหนึ่งคือมึงมีอุบัติเหตุใช่ไหมคนเด็กตายแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุตายอย่างนี้แต่ว่าอีกคือไม่มีอุบัติเหตุตายก็มึงก็มันไม่ดุขนาดนั้นใช่ไหม ก็เหมือนแบบดีกับไม่ดีอะไร ตั้งใจทำออกมา ของมึงไง ทุกคนก็เรียนหรอ เขาบางคนเลี้ยงให้โชคดี คนไทยเลี้ยงให้โชคดี อ๋อคนเรียนไม่ ค ชอน บ แบบเรียกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เขาจะมีความเชื่อ คนไท แต่ ย เอามาจากไหนเยอะขนาดนั้นเลย แต่ยูรู้ไหมพ่อไอ้น้ากูเลี้ยงกุมารไว้ตอนอยู่คอนโด พ่อไอ้อะไปต่อสู้กับผีกับกุมารบ่อยๆพ่อเป็นไรไม่รู้มึงพ่อเจอผีบ่อยมากยู เคยเจอ ยูจริงๆมีหลายเรื่องมากนะที่โคราชน่ากลัวมากจริงๆ ที่บ้านพ่อไอโฮมทาวน์ไมแดนโฮมทาวน์ยูรู้ไหมน่ากลัวมาก เรื่องเนี้ยทุกคนต้องรู้ ไม่ใช่ บ้าน ใน เกิด กรุงเทพ บ้านเกิดพ่อ คือบ้านเขาอะจะเป็นวิลเลจที่อยู่แบบว่าภาษาไทยเรียกว่าบ้านนอกอะอยู่ไกล ก็คือเหมือน ชนบทชนบท ยังไม่ได้รับการพัฒนาก็มีป่าเยอะๆทางเข้าบ้านพ่อเป็น3 แยกจ้ะมีคู่รักอยู่คู่หนึ่งกับผู้ชายบ้านมีตังค์ผู้หญิงท้อง อยากจะแต่งงานด้วยที่บ้านไม่ให้แต่ง บ้านผู้ชาย ผู้ชายไม่ให้แต่งงานด้วยครอบครัว ผู้หญิงไปผูกคอตาย อยู่ที่ไหน ตรง3 แยกต้นไม้ ตรงทางเข้าหมู่บ้าน ที่ทุกคนต้องสัญจรผ่าน ใช่โดนของจริงบอกเลย ทุกคนเห็น คือ เหรอ ประเด็นคืออยู่ ทุก ใก ค ล้ น บ้าน ทุกคนก็คืออยู่ตรงแยกอย่างนี้ อันนี้อันนี้ไม่3 แยกนี้ทางเข้าบ้านพ่ออยู่รถไปบ้านพ่อรู้เรื่องมาแล้ว เขาจะแบบ แล้ว เอาเหรอโอเค เขาบอกว่าแต่ก่อนอะถ้าใครไปแก้วัดใช่ไหม อะไรอ่ะ ไม่อย่าเรียกชื่อ เขาอะอยู่ใกล้ๆวัด แล้วเวลาคนไปวัดหรืออะไรเงี้ย จะมีคนที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาไม่รู้จัก ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์นี้ เขาจะชอบเดินไปส่งบ้าน จริงเหรอแต่เขารู้ยังไงว่าเขาไปส่งบ้างอะมีคนเห็นใช่ไหม นั่งซ้อนมอไซค์กูโดน คือเข้าใจฟิลประมาณว่าเหมือนกับ เหมือนว่าเขาเดินได้ คนที่ไม่รู้เรื่องอะที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ใส่ไปปกติขับคนเดียวไปปกตินี่แหละ แต่เหมือนกับที่อีกคนนึงอะมากับใครนั่งกับข้างหลังนั่งใครอย่าง ใครซ้อนท้ายอะไรอย่างเงี้ย จริงนั่นแหละ แต่อยากจะถามก็คือถ้าคุณเรียนกุมารเขารู้ยังไงว่ากุมารเข้าแล้วค่ะ กุมารเข้า ก็คือกุมารมาแล้ว ดาชอบเรื่องกุมาร ไม่ใช่โชค เขา ก็ มี คืออยากจะ เซนส์ รู้ว่าทำไมคนไทยโชคเรียนกุมารมากขนาดนั้น เกี่ยวกับ ถ้าเป็นเรื่อง แล้ว ส่วน ค ใหญ่ วามเชื่อนะกุมารนะมันมาจากเรื่องของนิทานหรือวรรณกรรมพื้นบ้านที่ชื่อเรื่องว่าขุนช้างขุนแผนลองไปเสิร์ชดูกันเลยขุนช้างขุนแผนจริงจริง แต่ว่ากุมารต้องซื้อไหมหรือไม่ต้องซื้อ กุมารอ่ะมันอย่างที่บอกอ่ะมันถามว่ามันซื้อก็มีซื้อ มีซื้อ ซื้อ แล้วก็มีคนที่ทำขึ้นมา ทำเครื่องมาเลยเหรอ ใช้งานนะ ถ้าในเรื่องของกุมารอ่ะมันเป็นตั้งแต่สมัยโบราณแล้วมันเหมือนกับว่าคนที่เขาเหมือนกับว่าเลี้ยงเด็กเพื่อให้แบบว่าคอยให้แบบช่วยเหลือนู่นนี่นั่น เลี้ยงเด็กแต่ว่าเลี้ยงเด็ก ในเรื่องของแบบเด็ก เรียกจริงๆเป็นคนใช่ไหมไม่ใช่ผีนะ ไม่คือเขาจะเลี้ยงเหมือนเอาพูดตรงๆก็คือเลี้ยงผีอ่ะผีเลี้ยงอ้างเด็กให้แบบคอยช่วยเหลือเขาในด้านต่างๆอะไรเงี้ย แต่เขาหาผีเด็กๆที่ไหนอะ ก็สมัยก่อนมันหาได้ง่ายแต่สมัยนี้มันผิดกฎหมายมันแบบผิดศีลธรรม แต่เขาหาที่ไหนเนาะ ก็คืออย่างที่บอกอ่ะอย่างที่เคยบอกไปว่ากุมารมันมาจากเรื่องของศพเด็กที่
เด็กที่ตายไม่ดี เด็กที่ตายในท้องของผู้หญิงที่เสียชีวิต จ้องเหรอ ใช่นั่นแหละก็คือตายเขาก็เลยเอาศพเด็กนั้นน่ะ มาทำ มา พิธี ทำพิธี ใช่คนนอนพูดถูก มาทำพิธี ก็คือทำพิธีเหมือนย้ายวิญญาณของเด็กคนนั้นน่ะเข้ามาอยู่ใน แต่ ร่างของคุณ เพราะเขา กุมารต้องบิงเบบี้เลยเหรอหรืออายุเท่าไหร่ก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้ อ๋อ ก็คืออยู่ในช่วงของวัยเด็กอะ วัยเด็ก อะ ใช่ไหม ใช่อยู่ในช่วงของวัยเด็กอะเหมือนสมมติว่าเด็กที่เสียชีวิตที่อยู่ในท้องอะนะเขาก็ยังถ้าเป็นในตอนนั้นนะคือเขายังไม่รับรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ แต่คือพอเขาทำพิธีเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีอายุชีวิตเหมือนเด็กอะก็คือเขาค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆอะไร เพราะ อย่างเงี้ย ที่เขาเอามาทำเป็นวิญญาณเพราะเขาเชื่อว่าคนที่ตายในท้อง ก็คือเขา ไม่สามารถไปเกิด เขา ไหนได้ เอ็ดไปทำพิธีการดนนี้ใช่ไหม ใช่ แต่ ใช่ แต่แฟมิลี่ของเด็กตนเขาไม่เข้าใจไม่ทราบว่าเด็กของเขาอ่ะไปทำพิธีไปปิงกุมารแล้วใช่ไหม นั่นแหละ อ๋อ ก็คือเหมือนโดนขโมยไปส่วนใหญ่ แต่เขาขโมยยังไงเนาะ คือ ขโมยที่ เขาเล่นของ ปีโดหรือเปล่า เขาจะมีเซ เขา น ไม่รู้ว่าเขาก็ไปหาแบบเนี่ยเขาก็ไปหา เขา จน จะ ได้ มีเซน แล้ว เขาจะ ใช่ มันมี scary movie พวก กุมาร movie อ่ะมันส่วนใหญ่จะไปขโมยที่สุสาน ใช่ อยู่ในวัด ที่อยู่ในวัดเลยเหรอ ไปขุดไปแอบขุดอะไร พี่ก็จังหวะดี ขู่ เหลือ ก็ เกิน แอบดิ้นหน่อยก็พอแล้วเหรอหรือต้องแอบทั้งตัวเลยเหรอ ถ้าในเรื่องพิธีอ่ะส่วนใหญ่อ่ะถ้าเป็นนักเดินจริงๆอ่ะเขาจะเอามาเลย เอามาทั้งตัวเลย ทั้ง เลยแต่เขาถูกพิธีการทำปิงกุมารยี่ไล่ยังไงเขาเนาะก่อนหน้านี้ เขาเรียนมาจากไหนอะกวางไม่รู้ใช่ คือ ไหม เป็นศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณอ่ะมันแยกทั้งศาสตร์ดำกับขาว ใช่ค่ะรุ่นนี้ต้องไปเป็นหมอผีแล้วนะตอนนี้ เป็นหมอผีนะ ใช่ หมอผีมาสอง พี่รู้ไหมคนไทยเวลาผีเข้าก็ไปหาหมอผีไง หมออ๋อ หมอผีกับร่างทรงคนเดียวกัน หมอธรรมเพราะฉะนั้นถ้าอย่างแบบฝั่งเขาเรียกว่าที่เป็นคนที่แบบอันนี้ก็จะเป็นหมอธรรมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาจะมีสายขาวกับสายดำ ใช่ แต่ส่วนมากเป็นสายลำมาทำกุมารใช่ไหมครับ มันก็บาลานซ์กันนะเราที่เท่าที่รู้จักหรืออะไรมา อยู่ที่คน กั อยู่ที่คน ว่าแบบ แต่คน หวังดีหวังร้าย อย่าง เหมือนทำเสน่ห์อะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวแรกอะเขาจะทำอะไรกับก็คือทำอะไรไม่ ก็เลี้ยงมาทำให้ยูไม่เจริญรุ่งเรืองค่ะ แต่ว่าเราต้องปกป้องยังไง ให้ถ้าสมมติว่าคนอื่นอยากจะทำ เรามีเบี้ยแก้ค่ะ เราจะ เราก็อยู่ในศีลธรรม ใช่ อยู่แบบมัน เขา ก็ บอกทำความดี มันก็มีของแก้อยู่ แล้วก็นั่นแหละถ้าเกิดในเรื่องของการแก้พวกนี้มันก็ ต้องเสียเงินอะไร มันบางคนก็เสียบางคนก็แบบว่าไปจ้างมาเลยจ้างมาแบบทำพิธีจ้างมาแก้อะไรเลยอย่างเงี้ย แต่เขาต้องเอาของเหลือเสื้อผ้าไปทำกุมารหรือเปล่าที่อยู่ในท้องหรือว่าแบบตายทั้งกลมอยู่กับแม่เขาอ่ะมันก็ไม่มีเสื้อผ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ไอ้บอกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะทำหลายกับอีกคนหนึ่งใช่ไหมก็ต้องเรียกกุมารไปทำยังไงอ่ะต้องเอาคนที่เราอยากจะทำ มันเหมือนกับวิญญาณหนึ่งอะที่ได้รับคำสั่งบอกว่าให้ไปทำคนเนี้ย ใช่เรา แต่ต้องเป็นเจ้าของ เรารู้มาจากหนังใช่ไหมเราก็เหมือนว่าต้องเอาของคนนี้ไปให้กุมารใช่ไหมหรือต้องเอาเลือก ไม่อะมัน ไม่หรอ มันเหมือนแยกเป็นคนละเรื่องนะ อ๋อ เมื่อก่อนนะที่เคยได้ยินคือเขาเอาแบบไว้ดูแลบ้านไว้แบบดูบ้านหรือว่าคอยดูว่า ส่ แบ วน บ ใหญ่ ใคร เป็น มา ในทางที่ดีนะ ส่วนมากจะแบบว่าใครมาหรือคอยดูแลบ้านปกปักดูแลคนอยู่บ้านอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นสายขาวอะถ้าเป็นสายแบบไอ้นี่ก็คือ มาเล่นรถ เล่นกินน้ำแดง หลวงพ่อเต๋อะหลวงพ่อเต๋วัดวงทองอะที่นครปฐมอะมันคือ มาแล้วเข้าพระแล้ว เขาก็คือทำกุมารคือสายนี้ก็คือเป็นกุมารที่ช่วยปกปักคุ้มครอง ช่วย ถ้า มา เป็น กระซิบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภค้าขายอันนี้คือดังมากเลยโชคลาภค้าขายอะ ใช่ เขาก็แบบว่าฟิลเขาหวยอะ เลี้ยงกุมารนะเพื่อที่จะแบบว่าขอโชคขอลาภให้ฉันถูกลอตเตอรี่ให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยให้ฉันขายดีมันสมมติเป็นแม่ค้าขายของอะถ้าอยู่เราไปสังเกตดูตามร้านแบบขายของทั่วไปอะถ้าเห็นเป็นตุ๊กตาแล้วก็มีขวดน้ำแดงอยู่อันนั้นคือใช่เขาเรียกกุมาร คือจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวของกุมารที่ไปทำลายคนนะ หรอ จะไม่ค่อยได้ แต่ก็มี แต่จะมีถ้าเกิดแบบว่าทำของใส่อะจะไม่ได้เกี่ยวกับกุมารนะจะ
จะแบบว่าเป็นการ ทำเสน่ห์ ทำ ใส่กันเองเลยอะไรอย่าง คื เงี้ย อมันคือคนละส่วนคนละ เหมือน ไม่ได้จะให้กูมาร เหมือนทำเสน่ห์เหมือนจริงๆ คุณดอนไม่ได้รักไอเนี่ยตอนเนี้ยเขารักไอหลงไอเคสที่ไอแบบไอทำใส่เขาไอแบบไม่น่าเลยอ่ะไอไม่น่าทำมาเลยอ่ะเนี่ยเขาเคสที่ไอจะตายแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค โอเคโอเคแต่จริงๆอยากรู้กุมารมากเลยอะไม่รู้ทำไม เดี๋ยว อยาก พา รู้ ไป เรื่องอะไรกุมาร เลี้ยงเองเลยดิ เลี้ยงเองเลยเหรอ ไปสู้กับผีในห้องอยู่ จริง